สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้หน่อยจะมาสาธิตการทำขนมปังแฮมแล้วก็ไข่ชีสนะคะเมนูง่ายๆทำที่บ้านค่ะนี่คือวัตถุดิบของเรานะคะมีชีสมีแฮมมีไข่ใบผักโขมแล้วก็เนยแล้วก็ขนมปังค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมานำไข่2 ฟองมาตีให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็เปิดกระทะเปิดไฟใส่เนย1 ช้อนค่ะรอจนกว่ากระทะเนยจะละลายนะคะแล้วก็เนยจะร้อนค่ะแล้วเราก็จะนำไข่ของเราเทลงไปในกระทะแล้วก็นำขนมปังใส่ไปข้างหนึ่งนะคะแล้วเราก็กลับอีกข้างหนึ่งขึ้นมาค่ะจากนั้นเราก็จะนำแฮมของเรามาใส่แล้วก็เอาชีสใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผักโขมของเราค่ะทั้ง2 ข้างค่ะใส่นิดหน่อยค่ะไม่ต้องใส่เยอะแล้วเราก็จะเอาทั้ง2ขนมปังมาประคบกันนะคะแล้วทิ้งอีกหน้าหนึ่งไว้ประมาณสัก5 นาทีค่ะพอประมาณ5 นาทีเสร็จเราก็จะกลับอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วก็เปิดดูว่าแฮมกับชีสของเราพอสุกหรือยังค่ะแล้วเราก็จะพอสุกเราก็จะตักขึ้นจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะนี่ค่ะเมนูง่ายๆวันนี้ค่ะเราจะได้ทานเล่นทานเป็นของว่างหรือทานแบบอาหารเช้าก็ได้นะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูแชนเนลของหน่อยวันหลังจะมาสาธิตการทำอาหารอีกค่ะแล้วอย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งให้หน่อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบาย